องดารินเริ่มมีพลังแล้วค่ะ เพราะว่าได้นมปั่นเข้าไป เจอนมปั่นเข้าไป แมงทำหน้าทำตาสิแมง แม่งทำท่าซิดีใจไหมยิงเรากำลังจะไปดูอะไรคะ ดูช้างช้างว่ายน้ำรอบกี่โมงเที่ยงครึ่ง4 โมงบ่าย 2น่าใจยายถ่ายไปช้างสิน่ะช้างอะไรดูแค่นี้ก็ได้เพราะว่ายังไม่มีคนทำเอาเฟรนนู่นน่ะเราถ้าขี่ไปเราถึงจะเจอมีขอยึดออกแล้วไม่เห็นทาง เหม็นอื้อมันไหมหนูเหม็นอื้อมันปะ เหม็น โอ้ตัวน้องนา หนูช้างนู่นนะช้าง ย้ายทำแล้วย้ายอันนั้นตัวอะไรชะนีเดี๋ยวไปดูหมีขอหรืออะไรนะที่มันนอนหลับอยู่นี่เส้นทางสีชมพูนั่นนะไปอันซีนดูไหมดารินทำหน้าสิดารินเย็นไหม พิกโซน พิงโซนพิงโซนคืออะไรไปดูกันดีกว่าพิงโซนอะไรที่มันนอนหลับอ่ะ มาดูสิ ยายถ่ายบรรยากาศด้วยก็ได้นะยายบร ข้าง ร บน ยาย นี้ก็ ด้วย จะมีกวาง ยายถ่ายบรรยากาศแล้วก็บรรยายด้วยมีกวางตรงนี้ตรงนั้นทำไมเป็นที่เดิน ตรงนั้นทำไมคนเยอะแท้นู่นน่ะ ไหนอ่ะ นู่นน่ะมีไหมมีคน ไม่มี มี คน สระน้ ไม่มีคนยายตรงไหนก็ไม่คนเยอะเส้นทางสีชมพูว่างั้นยาย ำน้ำไปดู ทำไม สีชมพูเราก็ไปดูกันแม่ง ตรงไหม ไหนอันนี้อะไรเอ่ย ไหน อันนี้ก็ไม่มีอะไรเลย เยอะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรดู นี่ดาขับรถนะเนี่ย ดูสินั่นน่ะ ดูสินั่นน่ะ จับพวงมาลัย โอ้นี่ดาเป็นคนขับรถเอง กาบัว โอ้โห เรากำลังขับรถไปดูสวนสัตว์กัน ดูหน่อย นั่นนะ เจ๊ขับรถต้องดูทาง โอเค พักก่อน